สวัสดีครับผมน้ำเอกพาร์ทเนอร์ด้านกฎหมายแรงงานของ Baker McKenzie Bangkok ครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสวัสดีครับผมธีรนิตพาร์ทเนอร์ทางด้านกฎหมายแรงงานเช่นเดียวกันครับจาก Baker McKenzie Bangkok ครับยินดีที่ได้พบทุกท่านอีกครั้งนึงครับครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง ESG โดยเฉพาะเรื่อง S Social ใน ESG กันนะครับพูดถึงคำนี้เนี่ยอาจจะมีบางท่านพอจะได้ยินคำว่า ESG อยู่บ้างนะครับใช่ครับส่วนบางท่านที่พอได้ยินคำว่า ESG ก็ยังอาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวอะไรกับเราเนี่ยยิ่งในเรื่องคำตัว S เนี่ยมันจะมี E ตัว S ตัว G ในตัว S เนี่ยหรือ Social เนี่ยมันเป็นเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับด้านกฎหมายแรงงานมากน้อยแค่ไหนวันนี้ก็คงเป็นวันที่เราจะมาได้โอกาสมานั่งคุยกันเรื่องนี้กันครับผมว่าประเด็นแรกเราอาจจะลองมานั่งคุยกันเลยว่า ESG เนี่ยมันหมายถึงอะไรก่อนนะครับเพื่อ set the scene ภาพกว้างให้ฟังนะครับก่อนอื่นผมว่าเราESG มันคืออะไรครับเนี่ยคุณน้ำเอกอาจจะ ESG เนี่ยก็ย่อมาจาก Environmental Social and Governance นะครับมันก็เป็นมุมมองใหม่ของโลกในปัจจุบันนะครับคือตอนนี้โลกเปลี่ยนไปละการดำเนินการอะไรคงไม่สามารถคำนึงถึงแต่เรื่องเงินผลกำไรหรือการสร้างรายได้กับบริษัทได้อย่างเดียวนะครับมันไม่ใช่วิธีการพัฒนาที่ยั่งยืนอีกต่อไปนะครับแต่วิธีการที่บริษัทจะสามารถดำเนินการได้อย่างยั่งยืนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องพิจารณาและดำเนินการในเรื่อง environmental social และ governance ด้วยครับครับก็น่าสนใจมากเลยนะครับคอนเซปต์ใหม่ตรงเนี้ยและคราวนี้ทั้ง3ประเด็นย่อยของทั้ง E ทั้ง S ทั้ง G ในแต่ละตัวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเหรอครับคุณน้ำเอกเรื่องแรกของทั้ง3เรื่องนี้ก็คือ environmental มันก็คือประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมแหละครับว่าธุรกิจของเราเนี่ยส่งผลกระทบอะไรกับสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าแล้วเรามีวิธีจัดการกับเรื่องพวกนี้ยังไงนะครับเช่นการปล่อยน้ำเสียออกจากโรงงานการใช้พลังงานของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับเราได้ใช้ renewable energy ไหมนะครับแล้วยังรวมไปถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ climate change อีกเช่นโรงงานเราเนี่ยได้เข้าร่วมหรือทำโครงการอะไรเกี่ยวกับการช่วยลดการปล่อยกรีนเฮาส์แก๊สหรือเปล่านะครับมีระบบการจัดการการปล่อยแก๊สพวกนี้ดีหรือเปล่านะครับแล้วทีนี้เรื่องโซเชียลอะครับครับโซเชียลเนี่ยจริงๆผมก็มีเกริ่นเป็นตั้งเป็นคำถามตั้งแต่ต้นนะครับว่าจริงๆมันก็ครอบคลุมอยู่ในเรื่องประเด็นสังคมหลายๆประเด็นนะครับว่าธุรกิจของเราหรือองค์กรของเราเนี่ยจะจัดการกับเรื่องสังคมหรือประเด็นต่างๆด้านสังคมอย่างไรนะครับโดยจริงๆขั้นแรกเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาก่อนว่าในประเด็นสังคมหรือโซเชียลตัวเนี้ยมันต้องมีการจัดการทั้งภายในและภายนอกองค์กรหรือภายนอกธุรกิจของเรานะครับถ้าในด้านภายในเนี่ยอาจจะมองในประเด็นเรื่องของด้านแรงงานนะครับเราได้ให้ความคุ้มครองดูแลพนักงานหรือลูกจ้างของเรามากน้อยเพียงใดให้สิทธิและสวัสดิการถูกต้องตามกฎหมายแรงงานไทยหรือเปล่านะครับเราได้ปฏิบัติถูกต้องในทุก requirement ตามกฎหมายหรือเปล่าครบถ้วนหรือไม่นะครับอันนี้คือด้านภายในส่วนด้านภายนอกเนี่ยก็คือเรามองในมุมมองว่าเราได้ปฏิบัติต่อบุคคลภายนอกไม่ว่าจะเป็นลูกค้าชุมชนที่อยู่รอบๆบริษัทของเราหรือองค์กรของเราหรือพื้นที่ของธุรกิจของเรานะครับดีเพียงพอหรือไม่นะครับถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับโดยการประกอบการของเราหรือประกอบธุรกิจของเราเนี่ยคำนึงถึงผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อชุมชนรอบๆของเรามากน้อยเพียงไหนนะครับซึ่งผมว่าเรามาลงรายละเอียดกันต่อไปจากนี้แหละครับผมได้ครับสำหรับตัวสุดท้าย G ก็คือ governance นะครับก็คือประเด็นด้านธรรมาภิบาลนะครับเช่นบริษัทเราเนี่ยมีความโปร่งใสเพียงพอไหมมีระบบการตรวจสอบภายในของบริษัทเพียงพอหรือเปล่าถ้ามีใครอยากจะร้องทุกข์หรือมีข้อไม่สบายใจเนี่ยเรามีมาตรการรับรองให้เขาสามารถยื่นเรื่องดังกล่าวได้ครบถ้วนเพียงพอแล้วก็เป็นธรรมไหมนะครับมีระบบการคุ้มครองเขาหรือเปล่านะครับและยังรวมไปถึงระบบการลงโทษผู้กระทำผิดหรือการมีกฎระเบียบในเรื่องสำคัญต่างๆเช่นการป้องกันการให้และรับสินบนเรามีจริงหรือเปล่านะครับแล้วเรามีกฎพวกนี้เราทำได้จริงมากน้อยแค่ไหนนั่นก็คือส่วนตัว governance นะครับคราวนี้กลับมาในเรื่องตัว S ที่ผมมีเกริ่นกว้างๆไปก่อนหน้านี้นะครับว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างซึ่งถ้าตอนนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันเนี่ยคุณน้ำเอกอาจจะรบกวนให้คุณน้ำเอกเล่าให้ฟังนิดนึงว่า S จริงๆเนี่ยมันคืออะไรในตัวรายละเอียดแล้วก็มีประกอบไปด้วยประเด็นต่างๆอะไรบ้างครับได้ครับคือถ้าพูดง่ายๆเลยมันก็คือเรื่องแรงงานและสังคมทุกเรื่องแหละครับเพราะความสำคัญนะมันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยดูแลพนักงานของคุณดีเพียงพอหรือเปล่านะครับเช่นสิทธิประโยชน์สวัสดิการตามกฎหมายเราจัดให้กับเขาครบหรือเปล่านะครับแรงงานสัมพันธ์การไม่จำกัดสิทธิหรือขัดขวางการรวมตัวกันของลูกจ้างนะครับเขาอยากจะจัดตั้งยูเนียนเราให้เขาตั้งหรือเปล่านะครับ
การให้ความคุ้มครองในด้านความปลอดภัยในการทำงานนะครับการฝึกอบรมให้การศึกษาพัฒนาทักษะกับพนักงานของเรานะครับการคำนึงถึง diversity equal opportunity นะครับเราได้ให้โอกาสในการทำงานเนี่ยเท่าเทียมกับพนักงานทุกคนหรือเปล่านะครับการ non discrimination ในสถานที่ทำงานการใช้แรงงานเด็กนะครับมีการใช้แรงงานที่ผิดกฎหมายหรือเปล่ามีการใช้ forced labor ไหมเราได้ไปฝืนหรือบังคับใครมาทำงานกับเราหรือเปล่านะครับหรือการใช้แรงงานต่างด้าวนะครับเราได้ให้สิทธิและสวัสดิการตามกฎหมายกับเขาครบถ้วนเหมือนกับที่เราให้พนักงานไทยหรือเปล่านะครับยังรวมไปถึง modern slavery นะครับหรือว่าการค้ามนุษย์ด้วยเหมือนกันซึ่งถ้าฟังแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ครอบคลุมค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ถ้าจริงๆแล้วส่วนมากมันก็เกี่ยวข้องกับประเด็นของกฎหมายแรงงานเกือบจะทั้งหมดนะครับว่าจริงๆเราทำถูกต้องตามกฎหมายแรงงานหรือเปล่านะครับแต่ว่านอกจากเรื่องของกฎหมายแรงงานมันก็จะมันจะมีประเด็นเรื่องนอกเหนือนั้นด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง race diversity equal opportunity หรือ non discrimination นะครับซึ่งไม่ใช่ว่าเราจะพิจารณาแค่ประเด็นกฎหมายแรงงานเราจะต้องพิจารณากว้างกว่านั้นด้วยถูกไหมครับใช่เลยครับครับคราวนี้มันในด้านเราถ้ามองในด้านผลกระทบกับบริษัทของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับของธุรกิจในเมืองไทยยังไงมากน้อยแค่ไหนครับคุณน้ำเอกจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเพราะอย่างน้อยเรื่องพวกประเด็น employment กฎหมายแรงงานตรงนี้ที่เกี่ยวข้องกับ supply chain เราก็เคยได้ยินมาอยู่แล้วนะครับที่บอกว่าถ้าเกิดเราเป็น supplier แล้วลูกค้าเราเป็นบริษัทข้ามชาติ multinational เนี่ยเขาก็อาจจะบังคับให้เราต้องทำเรื่องพวกนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดไม่ทำเขาก็ไม่มาเป็นลูกค้ากับเราไม่มาทำธุรกิจกับเรานะครับหรือยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยบางลูกค้าเขาอาจจะมีกฎระเบียบที่บังคับให้เราเนี่ยจะต้องมี good labor practice ด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่พอเนี่ยเรายังต้องไปทำให้แน่ใจด้วยว่านอกจากตัวเราเองแล้วเนี่ยเหล่า supplier ทั้งหมดใน supply chain ของเราเนี่ยก็ต้องมี good labor practice ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับไม่งั้นลูกค้าเขาก็อาจจะไม่ซื้อสินค้า end productของเราที่บางส่วนเนี่ยอาจจะผลิตหรือว่าส่งมาโดยซัพพลายเออร์เหล่านี้นะครับและจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นบริษัทลูกของบริษัทมัลติเนชั่นแนลตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยบางทีบริษัทแม่ของเราเนี่ยก็ต้องทำตามสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่ากฎหมายของเขาบังคับไม่ทำใช่ไหมครับบริษัทแม่ก็เลยอาจจะออกกฎระเบียบและนโยบายของบริษัทแม่ในเรื่องนี้ซึ่งก็มาบังคับให้เราต้องทำด้วยเหมือนกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามีคำถามที่สำคัญก็คือว่าทำไมเราถึงต้องทำมันมีสภาพบังคับทำไมเราถึงต้องสนใจประเด็นพวกนี้คุณน้ำเอกพอจะแนะนำอธิบายให้นิดนึงได้ไหมครับได้ครับจริงๆมันก็มีมาตรการบังคับของมันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเพราะว่ากฎหมายบังคับให้เราต้องทำอยู่แล้วนะครับเพราะอย่างเมื่อกี้อย่างที่คุณธีรนิตพูดมาใช่ไหมเพราะว่าบางส่วนในประเด็นเรื่องโซเชียลมันก็เป็นเรื่องในกฎหมายแรงงานอยู่แล้วเราก็ต้องทำตามให้ครบอยู่แล้วถ้าเราไม่ทำมันก็มีโทษเกิดขึ้นกับเรานะครับและนอกจากนั้นเองเนี่ยการบังคับตรงนี้มันก็อาจจะมาจากลูกค้าเราด้วยเหมือนกันอย่างเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปแล้วลูกค้าบางท่านอาจจะมีส่ง ESG questionnaire ให้เราทำให้เรากรอกว่าแบบเพื่อวัดว่าสกอร์เราดีหรือเปล่าเราก็ไปเปรียบเทียบกับรายอื่นถ้าปรากฏสกอร์เราสู้เขาไม่ได้ลูกค้าเขาก็อาจจะไม่อยากมาทำธุรกิจกับเราต่อนะครับนอกจากนี้เองการบังคับมันก็อาจจะรวมไปถึง supply chain ด้วยอย่างที่เมื่อกี้ผมอธิบายไปแล้วว่าถ้าเกิดซัพพลายเออร์ของเราไม่ดีพอทำ ESG ตรงนี้ไม่ดีลูกค้าเขาอาจจะไม่ซื้อของเราไม่ใช้บริการเรานะครับแล้วบทบาทของตัวละครที่เกี่ยวข้องกับการช่วย enforce เรื่องตรงนี้มันก็มีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง NGO เองเขาก็มีบทผลักดันเยอะแยะนะครับนอกจากนั้นก็ยังพวกสื่อต่างๆด้วยนะครับสื่อตรงนี้ผมไม่ได้หมายความถึงแค่เหล่าสื่อมวลชนนักข่าวโดยทั่วไปนะครับใครๆตอนนี้ก็เป็นสื่อได้โซเชียลมีเดียได้ครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายโรงงานคุณใช้แรงงานเด็กนี่แค่นี้มันก็สร้างความเสียหายไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับเพราะฉะนั้นมาตรการบังคับทางกฎหมายก็มีถูกไหมครับในด้าน commercial ก็อาจจะได้รับ pressure มาเหมือนกันผมว่าจริงๆถ้าเราปฏิบัติให้ถูกต้องทั้ง E ทั้ง S ทั้ง G โดยเฉพาะอย่างยิ่ง S ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยจริงๆมันก็สามารถใช้เป็นแรงผลักดันที่จะโปรโมตตัวเราเองได้เหมือนกันในด้าน PR ถูกไหมครับว่าจริงๆบริษัทอาจจะโฆษณาไปได้เลยว่าเราทำปฏิบัติตาม ESG ครบถ้วนนะครับมีสกอร์การ์ดเท่าไหร่อะไรยังไงที่เป็น standard ก็สามารถนำไป publish เพื่อจะแสดงให้ทางผู้บริโภคหรือทาง communityในประเทศของเราหรือในโลกเนี่ยรับทราบว่าเราได้ปฏิบัติเรื่องนี้อยู่นักลงทุนเมื่อทราบก็อาจจะอยากจะ engage เราหรืออยากจะมาลงทุนในบริษัทของเราพนักงานหรือ candidate ในอนาคต
ก็คงอยากจะเข้ามาทำงานกับเรามากขึ้นถูกไหมครับใช่ครับคืออย่างที่คุณนิกบอกเลยคือเราอย่าไปมองว่ามันเป็นข้อเสียความเสี่ยงอย่างเดียวมันมีข้อดีถ้าเราทำตามพวกนี้ใช่ไหมอย่างพนักงานอย่างเงี้ยบริษัทเราพนักงานดีสวัสดิการดีพนักงานก็อยากมาทำกับเราใช่ไหมครับคนที่อยู่แล้วก็อยากทำต่อไปนานๆไม่อยากเราออกไปอยู่ที่อื่นละซึ่งก็อาจจะพอเราทำถูกต้องหมดปุ๊บเนี่ยเรื่อง dispute หรืออะไรกับการที่จะต้องมา defend คดีคดีอาญาคดีแรงงานก็อาจจะยิ่งลดค่าใช้จ่ายเราไปด้วยนี่ก็เป็นอีกข้อดีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับคราวนี้เราพูดถึงเรื่องไทม์ไลน์ว่าเราควรจะเริ่มดูหรือทางธุรกิจต่างๆเนี่ยควรจะเริ่มดูเรื่องนี้หรือยังหรือจริงๆมันก็รออยู่ได้ครับคุณน้ำเอกจริงๆผมมองว่าเราก็น่าจะเริ่มได้แล้วนะครับเพราะว่าสิ่งพวกนี้มันไม่ได้ทำกันง่ายๆมันไม่ได้สำเร็จภายในชั่วข้ามคืนนะครับต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเลยถ้าเราไม่เริ่มตอนนี้แต่คู่แข่งเราเริ่มไปก่อนเราก็วิ่งตามเขาไม่ทันแล้วนะครับและไหนจะสมมติว่าเรารอไปเริ่มอีกทีตอนอีก5 ปีข้างหน้ายกตัวอย่างพอมีกฎหมายออกมาตอนนั้นใครๆก็วิ่งทำกันหมดละค่าใช้จ่ายในการทำผมมองว่ามันก็สูงมากขึ้นละถ้าเปรียบเทียบกับตอนนี้ที่เราเริ่มทำไปก่อนเลยครับซึ่งถ้าเราคงไม่สามารถลงรายละเอียดว่าไอ้ขั้นตอนที่ทำทั้งหมดมันจะเป็นยังไงแต่ถ้าคร่าวๆเนี่ยถ้าอยากจะเริ่มเรื่องนี้เลยเนี่ยมันควรจะต้องทำยังไงก่อนครับคุณน้ำเอกแรกสุดเลยผมว่าบริษัทเนี่ยอาจจะต้องดูก่อนเลยว่าตอนนี้ภายในเราเองเนี่ยความรู้ความเข้าใจเรื่อง ESG ว่ามันสำคัญแล้วก็เกี่ยวข้องกับบริษัทเราเนี่ยเราเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งอันเนี้ยควรจะดูทั้งผู้บริหารลงไปถึงพนักงานทุกคนเลยเพราะเอาเข้าจริงๆเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับทุกส่วนนะครับเสร็จแล้วเราจะได้ค่อยมาดูตัวเองต่อนะครับว่าตอนนี้เรามีกฎนโยบายมาตรการในเรื่อง ESG ภายในบริษัทเพียงพอหรือยังนะครับแล้วบังคับใช้มาตรการพวกนั้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับโดยตรงนี้บริษัทก็อาจจะลองจัดทำ ESG compliance checklist ไปหรือว่าทำเป็น due diligence ไปนะครับหรือว่าถ้าเราอยากจะเจาะจงเน้นเรื่อง S ไปก่อนก็อาจจะทำเป็น human rights due diligence ขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็คงอาจจะต้องดูต่อไปถึง supply chain ทั้งหมดของเรานะครับว่า supplier ของเราเนี่ยในเรื่อง ESG พวกนี้ทำเพียงพอหรือยังนะครับก็มีการตรวจสอบไปสิ่งที่เรียกว่า supply chain compliance เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วได้ผลการตรวจสอบมายังไงเนี่ยเราก็ค่อยนำมาพิจารณาต่อว่าแล้วเราจะแก้ไขปัญหาหรือช่องว่างที่เกิดในบริษัทยังไงนะครับควรมีมาตรการอะไรมาช่วยติดตามการดำเนินการพวกนี้หรือเปล่าเอาละครับวันนี้ก็คงสมควรแก่เวลานะครับเราสองคนก็ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่มาช่วยนั่งฟังและให้เราแชร์สตอรี่ที่น่าสนใจนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับมาเจอทุกท่านใหม่ในอนาคตนะครับต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ